สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวการธิดาปามีนะคะวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสอนเกี่ยวกับการพับผ้าเนปกินนะคะโดยรายแรกนะคะจะมาเริ่มกันที่การพับแบบถุงกระเป๋าไปดูกันเลยสวัสดีค่ะต่อไปจะเป็นการพับแบบกระเป๋านะคะเริ่มแรกนะคะเราก็จะพับให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะให้ฝั่งนี้อยู่ตรงด้านหน้าเรานะคะกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะได้แล้วนะคะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิมลศิริศรีสุรักษ์นะคะจะมาสอนการพับผ้าเนปกินแบบกลวยค่ะเชิญชมได้เลยค่ะค่ะสำหรับการพับผ้าเนปกินแบบกลวยนะคะขั้นแรกนะคะเราก็จะพับมุมขึ้นไปด้านซ้ายนะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะได้รูปสามเหลี่ยมแล้วก็หันเข้าหาตัวเรานะคะนำปลายทั้งสองด้านนะคะขึ้นไปที่ปลายข้างบนค่ะให้มันได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะจากนั้นก็กลับด้านค่ะพับปลายขึ้นไปข้างบนนะคะประมาณ1 ใน 4ของผ้าค่ะแล้วก็เก็บขอบทั้งสองด้านค่ะเสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเทพธิดา พัสมุนนะคะในส่วนของ Birds of Paradise ค่ะมาดูกันเลยค่ะในส่วนของ Birds of Paradise นะคะเราจะได้ผ้าเนปกินมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้พื้นใหญ่เลยหลังจากนั้นเราจะพับครึ่งนะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดยาวหลังจากนั้นเราก็พับเก็บให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็กแบบนี้หลังจากนั้นเราพับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วเราก็พับให้เป็นแบบยาวพับตรงนี้เพื่อจะเก็บปลายนะคะเก็บปลายแบบนี้แล้วเราก็เก็บตรงนี้เราจะได้มาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็คลี่ออกให้เป็นกลีบเพื่อความสวยงามและก็ความหรูหรานี่เสร็จแล้วสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนภศรดวงคุณค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนพับผ้าเนปกินลาย Middle Wave ค่ะเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะสวัสดีค่ะค่ะที่จะสอนต่อไปนะคะก็คือลาย Middle Wave ค่ะหรือว่าลายคลื่นนั่นเองค่ะขั้นแรกนะคะก็คือเอาผ้าพับครึ่งนะคะเป็นทางแนวนอนนะคะแล้วก็พับมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะแล้วก็หน้าที่ต่อไปนะคะก็คือดึงครึ่งหนึ่งออกมานะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดเล็กออกมาครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ทำการจัดกลีบค่ะโดยการใช้มือทั้งสองข้างนะคะจัดกลีบเข้าและออกประมาณนี้นะคะแล้วก็
จัดกลีบให้สวยๆค่ะแล้วก็ทับไว้ให้มันเป็นลายที่เห็นได้ชัดนะคะส่วนอีกข้างค่ะก็ทำเหมือนกันนะคะเมื่อได้แล้วนะคะ ก็จัดกลีบทั้งสองข้างนะคะแล้วก็เอามือทับไว้แบบนี้เพื่อให้กลีบมันเห็นได้ชัดขึ้นค่ะทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ช้อนเอาผ้าข้างล่างนะคะเปลี่ยนมาเป็นด้านบนค่ะแบบนี้นะคะขั้นต่อไปค่ะก็พับขึ้นแล้วก็จัดกลีบมันนะคะให้เห็นได้ชัดขึ้นแบบนี้นะคะส่วนขั้นต่อไปนะคะ เราก็เช็คดูว่าข้างไหนเป็นข้างที่ลายสวยมากกว่าให้เลือกข้างนั้นนะคะเป็นด้านหน้าอย่างเช่นดิฉันนะคะเลือกลายนี้นะคะเป็นด้านหน้าแล้วก็ช้อนไปข้างหลังค่ะแล้วก็เอาสองฝั่งนะคะมาซ้อนใส่กันแบบนี้นะคะแล้วก็ทำการจัดกลีบให้มันตั้งได้นะคะประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนพับผ้าเนปกินนะคะลายดอกบัวนะคะในส่วนของผ้าเนปกินนั้นนะคะจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วนะคะการพับลายดอกบัวนะคะก็จะเริ่มจากการพับมุมเข้ามาทีละมุมนะคะทั้ง4มุมเลยนะคะพับเข้ามาแล้วก็จัดตรงปลายตรงมุมให้มีลักษณะแหลมนะคะเพื่อที่จะกลีบดอกของดอกบัวจะได้สวยนะคะแล้วก็พับเข้ามาทั้ง4มุมเลยนะคะเป็นลักษณะของซองจดหมายนะคะแล้วก็พับเช่นเดิมนะคะอีกรอบนึงค่ะแล้วก็จัดมุมให้ตรงกันที่สุดนะคะแล้วก็พับในลักษณะเดียวกันนี้นะคะเข้ามาอีกรอบนึงค่ะจับไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดออกจะได้ลักษณะนี้นะคะจัดมุมให้สวยงามนะคะเพื่อจะกลีบดอกจะได้ออกมาสวยค่ะแล้วก็พับเข้ามาเป็นลักษณะสวยเมื่อได้ลักษณะนี้นะคะเราก็จับตรงนี้แล้วก็พลิกกลับมาด้านหลังนะคะแล้วจากนั้นเราก็พับในลักษณะเดิมนะคะกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นลักษณะคล้ายๆซองจดหมายนะคะเมื่อได้แล้วนะคะจัดให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราดึงกลีบขึ้นมาเลยค่ะโดยจะดึงจากมุมด้านล่างนะคะกลีบดึงจากข้างล่างนะคะขึ้นมาจะได้ลักษณะนี้นะคะก็ดึงทั้ง4มุมโดยจับตรงกลางไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้หลุดกลีบหลุดออกไปนะคะแล้วก็จัดกลีบให้ดูสวยงามต่อไปนะคะดึงอีกชั้นหนึ่งนะคะกลีบชั้นที่2กลีบชั้นที่2แล้วก็ดึงได้อีกชั้นหนึ่งนะคะเป็นกลีบชั้นที่3ค่ะแล้วก็จัดให้ดูสวยงามนะคะ
วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิรดากวินวรศิริในส่วนของลายต้นคริสต์มาสมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะในส่วนของลายต้นคริสต์มาสนะคะ เราก็คือจะต้องมีผ้าเนปกินสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็พับครึ่งลงมานะคะ พับครึ่งลงมาแล้วก็พับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็ก แล้วก็หันด้านที่พับได้มาฝั่งตนเองเพื่อที่จะพับครึ่งอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะนี่พับครึ่งเฉียงๆนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นขั้นจะได้มีลายเป็นลายที่ง่ายๆนะคะเพื่อนๆสามารถทำกันได้พอเสร็จแล้วก็หันมาฝั่งนี้นี่เสร็จแล้วง่ายไหม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมินตาเลียมแสน วันนี้จะมาสอนการพับผ้าเนปกินแบบทักซิโดมาดูกันเลยค่ะ แบบทักซิโดนะคะก็คือเราได้ผ้าสี่เหลี่ยมมาแล้วใช่ไหมคะ เราพับให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะอย่างนี้ พอได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะ เราพับตรงกลางค่ะ เข้าไปแต่เราไม่ต้องเอาสุดนะคะเอาแค่นี้ให้มันเป็นเหมือนนี้ในรูปแล้วก็กลับด้านค่ะกลับด้านหลังเข้ามาแล้วก็พับมุมซ้ายเข้ามาให้ถึงข้างล่างตรงนี้นะคะอย่างนี้อีกด้านหนึ่งค่ะเป็นอย่างนี้นี่นะคะจัดให้มันสวยๆค่ะแล้วก็กลับรอบหนึ่งนี้ค่ะแล้วก็พับตรงนี้ให้มันเป็นอย่างนี้นะคะคือตรงนี้ให้ตรงทั้งสองด้านเลยนะคะและพับด้านล่างขึ้นมาค่ะเราจะได้แบบทักซิโดค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิรมนต์ ขวัญพงศ์ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการพับผ้าเนปกินลายแมงปอนะคะ เชิญมาดูกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของตัวนะคะเราจะเริ่มม้วนผ้านะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะม้วนไปเรื่อยๆนะคะม้วนเสร็จนะคะจะได้ประมาณนี้นะคะเราต้องจับส่วนนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ผ้ามันเด้งออกนะคะเราก็จะม้วนเป็นวงกลมนะคะพยายามทำให้มันเป็นวงกลมนะคะค่ะแล้วก็จะสอดผ้าไว้ตรงนี้นะคะสอดผ้าไว้ตรงรูที่เราม้วนมาค่ะนี่ค่ะก็จะได้เป็นส่วนหัวนะคะแล้วก็เอาไปประกอบตัวกันเลยค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภกามาศ นันทพรหมวันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนการพับผ้าเนปกินเป็นรูปหัวใจค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะค่ะอันดับแรกนะคะเราก็พับผ้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะค่ะแบบนี้นะคะต่อมาค่ะพับชายด้านนี้ขึ้นค่ะให้ประกบกับด้านบนนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะค่ะพอได้แล้วต่อมาก็พลิกด้านหลังนะคะแล้วก็พับลงให้
จะโหลดกับสามเหลี่ยมมุมนี้ค่ะพลิกกลับมาค่ะพับมุมทั้งด้านขวาและด้านซ้ายลงค่ะก็จะได้รูปหัวใจแบบนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีครับ ผมธนานพแสนศักดิ์วันนี้ผมจะมานำเสนอเนปกินลายเรือเชิญชมตัวอย่างได้เลยครับครับสำหรับลายเนปกินที่จะทำต่อไปนี้นะครับก็คือเนปกินในรูปแบบของเรือนะครับผมโดยอันดับแรกนะครับเราจะพับผ้าเป็นครึ่งหนึงแบบนี้นะฮะแล้วก็พับมาอีกครบหนึ่งแบบนี้ทีนี้เราจะเอามุมทั้งสองด้านลงมานะครับแบบนี้ทีนี้ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เราจะพับจากด้านในนะฮะให้เป็นแบบนี้นะครับข้างก็ทำเหมือนกันก็จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราจะเปิดตรงนี้ออกเพื่อที่จะพับเข้ามาให้ตรงนี้ทับกันให้เป็นแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะครับอย่าลืมมาจัดระเบียบทีนี้เราก็จะพับยอดลงมาทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับปึ๊บนี้เราจะเปิดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็พับลงมาตรงนี้ให้เป็นแบบนี้นะครับสองข้างแล้วก็พับเรือแล้วพับขึ้นไปให้เป็นแบบนี้พยายามกดให้แน่นนะครับเพื่อที่จะให้เรือออกมาเป็นรูปมากที่สุดเราก็จะดึงตรงนี้ออกครับเสร็จแล้วครับผมก็จะได้เรือหนึ่งลำเป็นเนปกินเรือนะครับ